เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวรจนา ชาติพิมาย เลขที่ 5 กลุ่มเรียน 102 วันนี้จะมาอ่านออกเสียงบทร้อยกลอง ในรายวิชาหลักและศิลปะการอ่านออกเสียงค่ะ กาบยานี 11 สวดทำนองโอเอวิหารราย สาธุสาละจะขอไหว้พระศรีไตรสะระนาพ่อแม่ละและครูบาเทวดาในราศีกาบยานี 11 อ่านแบบบทภาคโขน พระเลือเปล่งชลาสิ้น ในวารินทะเลวน เห็นรูปอสุรกล อันกลายแกล้งเป็นสีดา เฮ้ยภาวะวิงประวันจิต ไม่ทันคิดก็โศกากอดแก้วคณิษฐาหรือดีดินอยู่แดยัน เฮ้ยกาบยานี 11 อ่านแบบเหเรือ นาวาชะแน่นเป็นขนาดชะล้วนรูปสัตว์แสนยากรหาให้เรือริ้วทิวทงสลนสาครลันครั้นคลื่นฟองเฮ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 กลอนสุภาพ อ่านแบบขับเสภา เอิงเอิงเอิงเอยแม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเดือนจะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ตัว